คิส DIY วันนี้ค่ะมีวิธีแปลงโฉมขนมปังบันก้อนกลมๆนะคะให้กลายเป็นขนมปังน่ารักรูปกระต่ายแบบนี้น้องๆสามารถทำตามได้แน่นอนเพราะว่าง่ายมากๆไปดูวิธีทำโดนัทกระต่ายพร้อมๆกันเลยค่ะเราจะเริ่มจากละลายไวท์ช็อกโกแลตก่อนนะคะแล้วก็เตรียมเอาไว้ค่ะจากนั้นก็นำมาเทลงบนขนมปังก้อนกลมให้ทั่วนะคะรอให้เซตตัวแป๊บนึงค่ะมาทำหูกระต่ายกันค่ะนำเกล็ดน้ำตาลนะคะมาโรยบนมัชเมลโล่ทีนี้ก็มาถึงเวลาแต่งหน้าแล้วค่ะตกแต่งด้วยเกล็ดน้ำตาลสีต่างๆตามชอบนะคะช็อกโกแลตชิพแล้วก็ช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลนั่นเองค่ะพอทำหูกระต่ายเสร็จนะคะก็นำมาติดกับขนมปังที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะเรียบร้อยค่ะโดนัทกระต่ายนะคะเมนูนี้น้องๆได้ฝึกสมาธิจินตนาการเป็นอย่างดีเลยนะคะครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาให้สนุกกันอีกนะคะอย่าลืมกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ